สวัสดีครับเปิดรายการครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิรายการแล้วสวัสดีครับ ทำไมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมต้องสวัสดีเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเขาสอนหนูกันมา จริงเหรอ ทุกรายการเวลาเปิดมาสวัสดีครับแล้วก็แนะนำ ไม่ดีต้องให้พี่เป็นคนบอกว่าเอาโอเคครับนี่เข้ามาสู่รายการมันกันชัยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่ว่าพี่เห็นด้วยนะ ที่เมื่อกี้พีบอกว่าโอเคถ้าเกิดวันหนึ่งผู้ใหญ่เดินมาบอกว่าเฮ้ยเราต้องแยกกันทำงาน ก็ต้องบอกเหตุผลเพราะอะไรพี่ว่ามันก็ไม่แฟร์กับคนที่แบบ ใช่ เขารักกันทั้งคู่อะนึกออกไหม พี่หนุ่มแอบยิงเขาว่าเขารักกันแหม ได้บอกเขาเกลียดกันเหรอ หนูรักเขาอยู่แล้วหนูรักเขาอยู่แล้ว แต่หนูไม่รู้ว่าเขารักหนูเท่าไหนแค่นั้นเองมีอะไรจะบอกบิวกิ้นไหม เหมือนกันคือดีใจและภูมิใจกับเขาตลอดดีใจที่อยู่ด้วยกันทุกวันดีใจที่ตอนนี้เรายังเดินทางมาพร้อมๆกัน แล้วก็ขอบคุณเขาสำหรับทุกๆผมจะร้องไห้ ขอบคุณเขามากกว่าสำหรับแบบทุกๆอย่างที่ทำให้กันทุกอย่างที่เราคิดถึงกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมขอบคุณที่เป็นหนึ่งคนที่ดีที่สุดในชีวิตพี่ครับ โอเคแน่นอนนะตามคำเรียกร้องเลยแขกรับเชิญของวันกันชัยนะครับก็หลายๆคนพยายามถามกันเมื่อไหร่พีพีจะมาเมื่อไหร่พีพีจะมาบิวกินก็มาแล้ว วันนี้มาแล้ว ดีใจครับผม จริงป่ะ ดีใจจริงๆพี่หนุ่ม จริงป่ะ ที่จริงอยากมาตั้งแต่เห็นพี่หนุ่มติดต่อมาสักพักแล้วแต่ว่าช่วงนั้นอาจจะแบบคิวไม่ว่าง เพราะว่าแบบ อือฮึ งานมันชนกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ แต่ว่าอยากมาอยู่แล้วครับ วันนั้นเป็นไงเราไปเจอกันครั้งแรกเนอะที่ ใช่สนุกครับ สามแซ่บโอเคไหมออกไป โอเคครับพี่หนุ่มโอเคไหม พี่โอเคมากพี่โอเคมากแล้วคนก็แบบคนก็ดูแล้วคนก็แบบชอบอ่ะชอบในการที่แบบเราได้คุยกันได้อะไรกันอะไรเงี้ยแต่พี่ว่ามันแบบมันเป็นเสน่ห์ของพีพีด้วยแหละล่าสุดเดี๋ยวก่อนเราตอนนั้นเราคุยกันไปเยอะเลยเนอะเอาล่าสุดเนี้ยคือรับปริญญา รับปริญญา ใช่ไหมฮะเป็นคณะอะไรยังไงนะ เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผมคณะเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าเป็นหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การประกอบการนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ เพิ่งเรียนที่จริงเรียนจบมาได้ประมาณปีครึ่งแล้วครับแล้วก็เพิ่งได้รับปริญญาไป อ๋อฮะแล้วบิวกินก็ให้อะไรเรา เขาให้สร้อย เป็นสร้อยอะไร เส้นนี้ป่ะ ไม่ใช่เส้นนี้ครับผมเป็นเส้นเล็กๆอะไรเงี้ย อืมตอนนี้คือได้เล่นละครอะไรยังไงบ้างอีกไหม ก็ที่จริงหลังจากเพลง I Do It How You Like It ใช่ไหมครับผมพี่หนุ่มก็มีคอนเสิร์ตที่เพิ่งจบไป The Last Twilight ใช่ไหมครับครับผมก็จะมีโปรเจกต์เพลงต่อไป ตอนนั้นย้อนกลับไปที่เป็นโควิดเป็นยังไงบ้างตอนนั้นอาการหนักไหม อาการโควิดใช่ไหมครับช่วงนั้นที่จริงก็อาการก็หนักอยู่ครับผมเพราะว่าเหมือนตัวพี่เองอ่ะพี่หนุ่มเพิ่งผ่าทอนซิลมาแล้วคราวเนี้ยแผลอ่ะคืออันนี้เดาเอานะ แต่คิดว่าแผลของตัวเองอ่ะอาจจะยังแบบฮิลลิ่งแบบได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอมันติดโควิดอีกอ่ะมันก็ไปอักเสบที่คอเพิ่มอาจจะไปอักเสบที่แผลเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ ก็เลยอาการหนักอยู่ครับ เห็นบอกเลือดออก ใช่เลือดออกในคอเลยแบบเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ แล้วก็คือตอนนั้นพี่ติดจากที่ไหนมา ก็ตอนนั้นก็ที่จริงไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองติดจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็คงแบบไม่รู้เลยอ่ะช่วงนั้นเจอเหมือนเจอหลาย ๆ คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่เองมีพี่สาวใช่ไหม มีพี่สาวหนึ่งคนครั เห็น บ บอกพี่สาวนี่เป็นทำเกี่ยวกับแฟชั่นหรือทำอะไร ไม่ครับพี่สาว เขาทำอะไรอะ พี่สาวเรียนสถาปัตย์มาครับผม แล้วเปิดร้านว่าหรือเปิดอะไรปะ ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยครับ จะเปิดหรือจะทำอะไรด้วยกันไหม อ๋อแต่ว่าพี่สาวมีทำเสื้อผ้าที่เป็น อ๋อใช่ไหม ที่เป็นแบบเสื้อผ้าน้องหมา แล้วก็ของคนด้วยที่เป็นชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่คู่กัน ใส่คู่กัน อันนี้เราไม่ได้เราอาจจะให้คำปรึกษาเขาบ้าง แต่ว่าตรงนี้เป็นอะไรที่เขาอยากทำเองอยู่แล้วครับผม คือที่บ้านแบบเลี้ยงหมาไว้ 4 ตัวพี่หนุ่ม คืออ อฮึ พี่สาวเขาก็จะแบบอินกับหมามาก เพราะว่าช่วงหลังจากเขาเรียนจบมาเขามาอยู่บ้านบ่อยขึ้นอย่างเงี้ย เพราะก่อนอันนี้เขาจะไปอยู่หอไงครับ พอเขาอยู่บ้านบ่อยขึ้นเขาอยู่กับหมาเยอะขึ้นอะไรเงี้ย คือพีมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน 2 คนครับมีพี่กับพี่สาวมี พี่สาว มีกัน ชื่อพี่เพชร 2 คนพี่เพชร แล้วรูปร่างเหมือนกันเลยไหม พี่เพชรไม่จะไม่ผอมนะพี่หนุ่ม หลังจากที่พี่ไปเรียนแลกเปลี่ยนมาใช่ไหมครับแล้วน้ำหนักลงมา 15 โลอย่างเงี้ยเราก็พอใจกับบอดี้เราแหละเราก็เลยคีปตรงนั้นไว้ แล้วพอมาแปลรักฉันด้วยใจเธออีก ซึ่งพี่บอสเขาเหมือนอยากให้ลดน้ำหนักลงมาด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบตัวละครมันเป็นเด็กไงครับเด็กม .5 ม .6 อะไรเงี้ยเขาอยากให้ตัวดูเล็กลงมา
อืม ก็เลยลดจากตรงนั้นเพิ่มอีกประมาณ 5-6 โลอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม อืม ก็จะเป็นเท่านี้ แล้วเคยเป็นเด็กร่างอ้วนมาก่อนไหม เคยครับผมเคย34อะพี่หนุ่ม เคย หนัก เขา 70 กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ พูดเป็นเล่นจริงๆเหรอ ก็ลดลงมาก็ที่จริงใช้วิธีคุมอาหารกับพี่หนุ่ม อืม คุมอาหารนับแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ นับแคลเลยเหรอ นับแคล วันหนึ่งต้องกินกี่แคล ถ้าช่วงลดจริงๆอ่ะไม่เกิน 1,500 แคล อืม คือเหมือนมันจะมีโปรแกรมที่มัน calculate ให้ว่าน้ำหนักเรา ว่า สูงเรา วันหนึ่งต้องกินแบบ 2,600 ใช่ เท่าไหร่ เราก็จะกิน ถึง เท่านี้ จะแบบลดวันแบบถึงสัปดาห์หนึ่งถึงจะลดลงมาเท่านี้อะไรเงี้ยครับ กินอย่างนั้นอยู่นานไหมฮะ ถ้าช่วงที่หนัก 70 กว่าแล้วลงมาครับอยู่นานเหมือนกันนะพี่หนุ่ม10 เดือนครับ 10 เดือน 10 เดือน ลงกี่โล 15 โล ก็ตกเดือนละโลกว่า ใช่ก็ค่อยๆลดไงครับผมค่อยๆลดลงมา แต่ถ้าช่วงถ่ายแปรรักแล้วพี่ลงมา 5-6 โลอันเนี้ยภายใน 2 เดือนครับผม ทำยังไงอ่ะ ใช้วิธีเดิมครับ แต่ว่าแคลอรี่ต่ำลงไปอีก ต่ำลงไปอีก กินอะไร นับแคลยังไง อย่างเช่น ไข่ต้ม ไข่ต้ม เนื้อไก่อกไก่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราตัดแป้งไปเลยกินผักแทน แต่ถ้า อืม ต้องมีแป้งก็อาจจะเป็นแป้งแบบข้าวก็คือสมมุติเป็นถ้วยน้ำจิ้มอย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็จะกินแค่นั้นนะ มีคนบอกว่า คือพีเป็นเด็กที่มีภาวะถ้าเกิดใครทักอะไรเนี่ยไม่ได้ ทักว่า อย่างเช่นว่า พีวันนี้แบบดูแบบแบบดูอ้วนขึ้นนะพรุ่งนี้ลดทันที เครียด ต้ เล อง ย ต้องเครียดทันที ใช่หนูเป็นคนเครียด พีหน้าตรงนี้ดูตอบๆเหี่ยวๆไปนิดนะ นี่บิวกินพูดได้เลยอย่างเงี้ย ทำไม อย่างเงี้ยคือบิวกินแน่นอน เดี๋ยวก่อน มีคนเดียวที่พูดอย่างงี้ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้อะไรเลย เพราะเขาเป็นคนชอบทักไงพี่หนุ่ม เหรอ กินอ่ะเขาก็จะแบบเขาแบบเหมือนเวลา แบบเพื่อนๆพี่หรืออะไรเงี้ยเขาแบบอ้วนขึ้นปะเนี่ยพี่ก็จะแบบฮะจริงเหรอ เออ เดี๋ยวบิวกินเขาก็จะแบบอย่าไปทักมันพี่ทักมันเป็นบ้าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่วันนี้ก็ดูหน้าตรงนี้นิดนึง หรอ หน้าตรงเนี้ยช่วงนี้แบบตกมานิดนึงอ่ะ ใช่ไหมหนูรู้สึกว่าตรงนี้มันเหี่ยว ตรงนี้นิดนึงเหี่ยวนิดนึงอ่ะ ทำไงอ่ะ เราจบรายการเลยพี่หนุ่มพอละ อ๋อคือเป็นเด็กแบบนั้นใช่ไหมคือแบบ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่หนุ่ม แต่ว่าบางเรื่องเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ ถ้าเขามาจี้ในเรื่องที่เรา คือเราต้อง ค เป๊ะ ซิ อ่ะ ร์น เรารู้สึกเราต้องเป๊ะเพราะมันแบบเราอยู่ในอาชีพนี้ด้วยอย่างนี้ถูกไหม ก็อยากเป๊ะที่สุดมากกว่าครับผม แต่ทุกวันนี้ก็เป๊ะมากแล้วนะ ก็ยังมีบ้างนะพี่หนุ่ม จริงเหรอ เสียสิวนิดนึง ไม่แต่รู้ตัวมาว่าพี่พีเวลาเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆหน้าเฉยๆไม่พูดไม่คุย เป็นคนที่ตาโคตรดุเลย หน้าตาโคตรดุอะ เออ ดุ ดุ อ๋อดุใช่ไหมฮะ เป็นคนหน้าตาดุอ่ะเป็นคนเหมือนกับ ใช่ เหมือนคนขี้วีนอ่ะ มีคนเคยบอกไหม บอกเยอะครับผม ทุกคนก็แบบพูดว่าแบบพยายามยิ้มเยอะๆหน่อย แบบเพราะว่าหน้าเราดูดุอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม เหมือนแบบพอหนูยิ้มอย่างเงี้ยแล้วท่อนเนี่ย อืม คือพอมันหุบเร็วมากๆอ่ะคนก็จะมอง ถ้าเกิด ว่า เราไม่หุบอ่ะเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยตอนเราไม่ยิ้มไม่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นคนดุเนอะเป็นคนหน้าตาดุนะ ดุใช่ไหมพี่หนุ่ม แต่ทำไมหน้าเหมือนต่อธนภพจังเลยอ่ะ เหมือนมาก เหมือนมากเลยอ่ะเหมือน เพื่อนหนูก็ไปกดไลค์ผิดรูปนะพี่หนุ่ม จริงป่ะ เพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนกันเลยอะไรเงี้ยครับไปเม้นไอจีแบบไปเม้นแบบเหมือนจะเม้นแซวเราอ่ะแล้วพอเม้นเสร็จปุ๊บก็อ้าวไปเม้นรูปพี่ต่อนี่ก็ เฮ้ย มี แล้วมีคนทักผิดไหม มีครับบ่อยครับผม ห้องนอกเนี่ยที่ไม่ใช่เพื่อนเนี่ยนะ ข้างนอกถ้าช่วงนี้อาจจะไม่บ่อยแล้ว เพราะว่าหนูกับพี่ต่อ เผิม ใช่อาจจะดูไม่ อ่า ค่อยคล้ายๆกัน แต่ถ้ามันจะมีช่วงที่แบบ เหมือนพี่ตัดสกินเฮดอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม อ่า กับช่วงผมสั้นๆมากๆอ่ะคนก็จะทักผิดบ่อยว่าแบบเป็นพี่ต่อ เหมือนไปงานเขาก็จะแบบ พอเขาหาพี่ต่อไม่เจอพอเจอหนูก็บอกอ่ะเจอแล้วค่ะพี่ต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนจริงๆอ่ะเหมือนจริงๆนะเหมือนจริงๆอันนี้เพิ่งนึกออกเลยเนี่ยแล้วเคยเจอกับพี่เขาไหม เคยเจอครับอยู่ค่ายเดียวกัน แล้วคือแบบยืนถ่าย เจอกันช่วงหลังๆเจอกันบ่อยครับ เหมือนพอเข้าบริษัทแล้วเราก็จะไปเจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย จริงๆเป็นคนชอบแต่งตัวมากเลยใช่ไหม ก็สนุกดีครับ รู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบพอเราออกจากบ้านอย่างเงี้ยพี่หนุ่มเรารู้สึกว่าเราอยากดูดีที่สุดด้วย แล้วก็อีกอย่างเรามีความสุขที่เราจะได้แบบ ไปเดินเลือกของไปเดินตามห้างอะไรเงี้ยพี่หนุ่ม มีใครดูให้ไหมใครเป็นแบบคอสตูมเป็นสไตลิสต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ไหม ก็จะมีสไตลิสต์ด้วยครับ ก็ถ้าสมมติไปงานอย่างเงี้ยเราจะให้พี่ๆสไตลิสต์ช่วยดูบางงานเราก็สไตลิ่งเอง หรือไม่บางครั้งเราอยากได้ไอเทมไหน เราก็เดินไปเดินห้างกับสไตลิสต์เลยแล้วก็จิ้มกันเลยอะไรเงี้ยครับ อย่างนั้นเลยเหรอ ก็มีครับ โอเคก็คือแบบคือถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้คือแนวทางในการแต่งตัวแต่งแบบไหน คิดว่าต้องเป็นแต่งแบบประมาณนี้หรือยังไงหรือ ได้หมดเลยพี่หนุ่ม กางเกงยีนนี้ใส่ไหม ใส่ครับ ที่จริงพี่ว่าแบบถ้าสมมติลุกแบบถ้าไม่ได้ไปงานอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มพี่ก็แบบเสื้อยืดกางเกงยีนแต่อาจจะเราอาจจะมีเสื้อตัวคลุมตัวนอกนิดนึงหรือว่าแบบสเวตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
บ้างก็ไม่อาจจะไม่ได้แบบเยอะมากนะพี่หนุ่ม มีของสะสมอะไรบ้างไหมเราสะสมอะไร สะสมนะครับเป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม อย่างเช่นอะไร กันดั้มอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะทำไมอ่ะ ดูวันนี้เหลืองต่ออยู่เลยพี่หนุ่ม จริงป่ะ จริงคือชอบแบบคือดูการ์ตูนเข้ามาด้วยแล้วก็แบบ เรารู้สึกว่าแบบพอมันว่างๆหนูรู้สึกว่า เวลาอยู่บ้านหนูไม่อยากแบบ อยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็เลยหาแบบอะไรพวกเนี้ยต่อซึ่งมันเพลินๆไปด้วยอะแป๊บๆมันแบบหมดเวลาไปแล้ว8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ไม่คือพี่เข้าใจไงคือแบบชอบต่อเนื่องเลโก้ก็ยังพอเข้าใจได้ไงแต่พอเป็นกันดั้มนี่มันแบบมันดูไม่ใช่พี่อ่ะ มันยากกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า กันดั้มเนี่ยนะ หนูดูการ์ตูนเยอะนะพี่หนุ่มแบบดราก้อนบอลกันดั้มอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีเก็บไว้เยอะไหมฮะ ก็ไม่เยอะมากนะสิบกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยซื้อเป็นกล่องเก็บไว้ด้วยก็มีที่ต่อแบบต่อจริงๆ ต่อไปไม่ถึงแบบ10 ตัวนะครับเพราะเพิ่งมาเริ่มต่อช่วงโควิดอะไรพวกนี้เองพี่หนุ่มแต่ก่อนอันนี้ก็จะมีแบบซื้อเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละครับเป็นกล่อง พี่ถามนิดนึงได้ไหมคือพีกับบิลกินเนี่ยตอนนี้คือเหมือนกับมาคู่กันแบบ คือความดังความแบบอะไรอย่างเงี้ยคือคู่กันเลยพีบิลกินต่อไปในอนาคตน่ะคิดไหมว่าถ้าเกิดว่าแบบด้วยความดังอ่ะมันจะทำให้เราสองคนถูกจับแยกกันออกไปอะไรอย่าง อื เงี้ย อฮึคือสำหรับพีมองว่าจะแยกกันหรือจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพีว่าพีแฮปปี้ที่จะอยู่กับบิลกินอยู่แล้วคือถึงจะแยกกันมันอาจจะแยกด้วยการที่บางครั้งงานตรงนั้นมันไม่ได้เหมาะกับพีแต่ว่ามันเหมาะกับบิลกินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่หนุ่มก็รู้สึกว่าแต่เราดีใจกับเขาทุกๆงานนะเราดีใจกับทุกๆก้าวของเขาที่เขาไปทำเองด้วย หรือว่าที่เขาทำร่วมกับเราด้วยครับ รู้สึกไหมว่าสมมติว่าบิลกินไปทำอย่างเงี้ยรู้สึกเฮ้ยทำไมเราถึงไม่ได้ไปทำกับเขาว่าในวันนี้เขาเป็นคนเดียวละอะไรอย่างเงี้ยหรือเราเองเราไปทำคนเดียวอย่างเงี้ยเขามองไหม เขาก็อาจจะมีมองบ้างอะไรเงี้ยแต่พี่ว่าพี่มองตามเหตุและผลมากกว่าพี่หนุ่มว่าที่จริงงานนั้นอ่ะมันไม่ใช่เราเพราะอะไร เพราะว่าคาแรคเตอร์เราไม่เหมาะหรือเปล่า ตัวแบรนด์มันไม่ได้เหมาะกับเราหรือเปล่าตัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมแต่ทุกอย่างคือดีใจกับเขาที่เขาได้งานทั้งเดี่ยวด้วยทั้งคู่ด้วยอะไรเงี้ยคือดีใจกับเขาอยู่แล้วครับ เคยมีคนมาปั่นให้ทะเลาะกันไหม ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเอง จริงเหรอทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องจุกจิกจอกแจ๊กอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มคือทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆกันตลอดนะครับ พี่ชอบไปตวาดเขาใช่ไหม เขาก็ชอบตวาดพี จริงเหรอ คนน่ะอาจจะมองว่าพี่ตวาดเขาแต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ก็คือดีกันทั้งคู่แล้ว เมื่อก่อนอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีแบบตวาดใส่พี่บ้างเพราะพี่ไปงองแงงใส่เขาเยอะอะไรเงี้ยพี่หนุ่ม แล้วแต่ว่าพี่เคยบอกให้พี่ไปแกล้งเขาให้พี่ลองแกล้งตวาดใส่เขาเขาจะรู้สึกเขาจะโกรธเขาจะแบบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเขาไม่ชอบให้คนมาเสียงดังใส่เขาไงพี่หนุ่มแต่เขาชอบเสียงดังใส่หนูไง ครอบครัวสองครอบครัวรู้จักกันไหม รู้จักกันครับ ก็คือสนิทสนมกลมเกลียวกันดี ครับผมก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยครับ ตัวของพี่เองเนี่ยคือเห็นบอกสนิทกับครอบครัวตัวเองมากเลย ครับ แล้วติดนิสัยอย่างหนึ่งคือที่บ้านชอบเที่ยว ใช่ก็ชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นอย่างนั้นเราก็ชอบเที่ยวเหมือนกัน คือตั้งแต่เด็กๆแหละพี่หนุ่มคือพอเหมือนพี่เรียนอนุบาลก็คือแบบเหมือนอยู่แถวๆเนี้ยแหละครับสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยเลิกเรียนเสร็จอนุบาล อือฮึ ก็คือเข้าห้างเดินเที่ยวช้อปปิ้งดูหนังกินข้าวคือทุกๆ ครั้งที่เลิกเรียนอ่ะเราจะกลับบ้านอีกที4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย ตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะว่ารถมันติดด้วยพอมันต้องเหมือนต้องขับไปคือพอเราเลิกแบบ4 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราขับรถกลับบ้านก็ 2 ชั่วโมงแล้ว อืม เราไปอยู่ห้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า ก็เลยแบบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอยู่บ้านอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน ไปเดินช้อปปิ้งซื้อของ ด้วยไปต่างจังหวัดกับเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไปบ้านเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่หลังจากที่เราเป็นพีขึ้นมาแกภูมิใจไหม ภูมิใจนะครับ คิดว่าภูมิใจนะ คือเขาเป็นคนไม่ค่อยเขาไม่เคยเดินมาพูดว่าแบบพี่แบบมาภูมิใจในตัวพี่มากนะอะไรเงี้ยเขาไม่พูดแต่ว่าพี่ว่าทุกๆอย่างที่เขาทำมันสื่ออะไรได้มากกว่านั้นนะครับ อืม แล้วอย่างคุณพ่อพี่สาวล่ะ คุณพ่อพี่สาวก็ดูแฮปปี้มากๆครับผม อืม หลักๆคุณแม่นั่นแหละคุณแม่อาจจะแบบอวดเยอะหน่อย คุยกับเพื่อนข้างบ้านไหมเนี่ย เขาก็ ลูกฉันนะ เขาก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเขาอาจจะมีแบบว่า แชร์งานพี่เยอะหน่อยลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม แต่คุณแม่บอกว่าอยากให้เราอยู่บ้านแต่เราไม่อยู่ คือแม่บอกให้หนูอยู่บ้าน พอหนูอยู่บ้านแม่อยู่นอกบ้าน งงไหม เขาอยากให้เราเฝ้าบ้านก็ คืองงมากบอกทำไมไม่กลับบ้านหนูบอกก็อยู่บ้านแล้วมีวันหนึ่งแบบเหมือน3 ทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็คงโทรดักคอเราอยู่ไหนแล้วยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอบอกถึงแล้วม้าอยู่ไหนเขาบอกอะไรอย่างเงี้ย หรอ ใช่ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองไหมเรา ป
ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ ใช่ไหม จริงเรอปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ ก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ช่างเลือกมากกว่าใช่ไหมช่างเลือกอะไรอย่าง เหวี่ เงี้ ย ย งวีนอะไรอย่างเงี้ยเราอะมันคนคล่องอะถามอะไรก็ก๊กแก๊กก๊กแก๊กไปเรื่อยเลย เราอะมันคนคล่องอะถามอะไรก็ก๊กแก๊กก๊กแก๊กไปเรื่อยเลยตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วเนี่ย ก็อาจถ้าเอาแต่ใจไหมถ้าในเรื่องที่เรายอมได้พี่ก็ยอมนะพี่หนุ่มแต่ว่าในบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้คือสมมุติว่า อยากให้พี่ใส่ชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าชุดนี้ไม่ใช่พี่พรีเซนต์ชุดนั้นออกมาได้ไม่ดีพี่ในระหว่างการทำงานทั้งวันพี่รู้สึกว่าพอพี่ไม่มั่นใจแล้วพี่อาจจะพรีเซนต์สีหน้าหรือท่าทางอะไรออกไปไม่ดีมากกว่าก็เลยแบบถ้าจะเอาแต่ใจก็อาจจะแบบเรื่องอะไรพวกนี้มากกว่าครับผม อืม เพื่อให้แบบเพื่อให้ผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่หนุ่ม โอเค แล้วอย่างตอนนี้แฟนคลับกับเราเป็นไงบ้างคือเห็นว่าแฟนคลับน่ารักมาก น่ารักมากครับ ตอนนี้แฟนคลับพีพีเยอะมากเลยเนาะ เยอะครับตกใจเหมือนกันครับ คือมันเราเริ่มรู้ตัวตอนไหนวะขอโทษนะอันนี้เอาแบบจริงๆเลยนะแบบ อ่าฮะ คือรู้ตัวเองว่าตัวเองดังตอนไหน เอาจริงๆหนูไม่รู้ตัวนะพี่หนุ่ม จริงเหรอ คือถามว่ารู้ไหมว่าตัวเองมีชื่อเสียงคือก็รู้บ้าง แต่ว่าไม่คิดเหมือนกันว่าจะดังหรือว่าอะไรขนาดนี้คืออย่างงานรับปริญญาอย่างเงี้ยพี่หนุ่มคือพี่คิดว่าโอเคแฟนคลับพี่คงมาเยอะ แต่พอเราไปเห็นภาพจากที่เขาถ่ายกันมาจากมุมสูงบ้างมุมนู้นมุมนี้บ้าง หรือตัวพี่เองเดินไปหน้าเวทีแล้วพี่เห็นอ่ะพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะพี่หนุ่มเพราะพี่ไม่คิดเหมือนกันว่าเราแบบเราจะมาถึงตรงนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม อืม แต่วันนี้รู้จักเยอะมากแล้วนะ ก็รู้สึกว่าคนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นครับ พอรายการสามแซบไปะเนี่ย อุ้ยไม่หรอก เอ้ย อุ้ยเป็นปีเองเลยกังวลใจไหมเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยการวางตัวแบบวางเอาตัวเราเองไปวางในตำแหน่งที่ในมุมของการทำงานในเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยกังวลใจบ้างไหมว่าเราจะต้องแบบไปอยู่ตรงมุมไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย กังวลเหมือนกันนะพี่หนุ่ม เพราะพี่รู้สึกว่าที่จริงแล้วแบบ พอคนเห็นพีที่เป็นพีแบบเนี้ย อืม คนอาจจะมีมุมมองหนึ่งที่เขามองแล้วว่าพีจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าน้องเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีกังวลครับผมกังวลกับตัวเองด้วยรู้สึกว่าแบบกลัวจะทำได้ไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในงานแสดงต่างๆ คือสมมติ ด้วย ตอนเนี้ยคนอย่างเมื่อกี้ที่พีบอกมาว่าพีที่เป็นพีแบบนี้ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราต้องไปเล่นในบทที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนแปลงจากตัวเราเองตรงเนี้ยไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอย่างเงี้ย คิดว่ามันเราไปถึงตรงนั้นไหม อยากทำให้ได้พี่รู้สึกว่าพี่อยากทำตรงนั้นให้ได้เหมือนกันพี่หนุ่มเพราะรู้สึกว่ามันเป็น การความท้าทายนะ ใช่มันคือความท้าทายแล้วรู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากมาก แต่ถ้าเราทำได้แล้วทำถึงอะพี่รู้สึกว่าเนี่ยคือแบบพี่จะต้องแบบพี่รู้สึกว่าพี่จะได้อะไรจากตรงนี้เยอะมากๆเลยอ่ะ อืม อืม หาลู่ทางตรงนี้อยู่ไหม อะไรนะครับ หาลู่ทางที่จะทำตรงนี้อยู่ไหม งานแสดงเหรอ หรือมันก็ต้องรอให้คนแบบเปิดโอกาสให้เราด้วยเหมือนกันถูกปะ ก็พยายามพัฒนาตัวเองด้วยครับผมให้คนเห็นว่าที่จริงเรามีหลายมุมมองนะ เรามีหลายคาแรคเตอร์ได้ เราเป็นได้หลายแบบ เราแต่งตัวได้หลายสไตล์นะอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามพุชตัวเองขึ้นมาตรงนั้นด้วย พยายามหาลุคใหม่ๆ พยายามหามุมมองของตัวเองใหม่ ๆ ด้วยครับผม อยากเล่นกับใครมากที่สุดตอนเนี้ย พี่ว่าได้หมดเลยพี่หนุ่มคือตั้งแต่ทำงานตรงนี้มาก็มีแค่บิวกิน อืม พี่อเล็กมีแค่นี้เอง อืม ครับผมพี่ว่ามันได้ทุกคนเลยไปเล่นกับพี่หนุ่ม นั่นไงที่พี่เล่นเป็นพ่อหรือเป็นปู่ไว้ตอนเนี้ย เล่นกับพี่หนุ่มไง เออคือพี่แล้วพี่ถามหน่อยวันเนี้ยสมมุติถ้าเกิดว่า ให้พี่ต้องเลือกเล่นบทตรงที่อยากจะเล่นมากที่สุดอยากเล่นเป็นอะไร บทหนึ่งที่เราอยากเล่นที่สุดแล้วครับ ที่แบบรู้สึกฉันอยากเล่นแบบนี้ฉันอยากอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองแบบเพราะว่าเหมือนบทตอนเนี้ยครับผมมัน develop มาจากคาแรคเตอร์ของพีด้วย อย่างแปลรักฉันก็ develop มาจากตัวพีเรื่องก่อนหน้านี้ก็ develop มาจากตัวพีด้วยอะไรเงี้ยพี่ว่ามันคือบทที่ contrast กับความเป็นตัวพีมากๆมั้งพี่หนุ่มพี่ว่าตรงนั้นนะพีอยากเล่น แล้วก็รู้สึกว่ามันท้าทายด้วยและอยากทำตรงนั้นให้ได้ด้วย คือจริง ๆ แล้วตัวพีเป็นคนแบบไหน ถ้าเกิดถ้าจะให้พูดถึงในมุมของความรู้สึกตัวเองจริงๆให้มองแบบมุมมองที่เราไปยืนอยู่หน้ากระจกแล้วเรามองคือเราเป็นคนแบบไหนอะ ตัวเองเป็นคนแบบไหนใช่ไหมครับที่จริงพี่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะพี่หนุ่ม จริงเหรอ จริง บ้า ๆพี่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองพี่เป็นคน
ไม่ค่อยกล้าแสดงออกด้วยอะไรเงี้ยคือมันดีขึ้นนะแต่ถามว่าคืออย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเหมือนที่หนูเคยเล่าอ่ะพี่หนุ่มว่าแบบเดินถนนข้ามถนนคนเดียวยังไม่ได้เลยซื้อข้าวคนเดียวรู้สึกว่าอายมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยมือพี่สั่นตลอด อย่างล่าสุดที่เพิ่งขึ้นมาเลยเนี่ยขนาดแบบมีแฟนๆเราที่เขาพร้อมซัพพอร์ตเราอยู่แล้วเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเป็นงานแฟร์รักรู้อยู่แล้วว่าทุกคนมาเพื่อเจอพีพีบิวกินมาเจอแขกรับเชิญคนอื่นอะไรเงี้ยมือพี่สั่นอย่างนี้เลย จริงเหรอ จริง อ้าว แต่ว่า เมื่อกี้แล้ว แต่ว่า ที่ พี่ก็ พี่บอก จับมืออย่างเงี้ยพี่ก็อยู่อย่างงี้ก็ต้องทำให้ได้ ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้ที่บอกอะไรนะอะไรขี้เหงาเอาแต่ใจคืออะไรนะ อาจจะเป็นคนที่คนอื่นมองมาหรือเปล่าปากดีขี้เหงาแต่อาจจะปากดีนิดหน่อย แต่แล้วเป็นคนเรียนเก่งไหม เป็นคนจะพูดว่าไง อย่าง พี่ว่า บิวกิ พี่ น เป็น เนี่ยเขาบอกบิวกินเป็นคนเรียนเก่งมากใช่ไหม บิวกิ้นเป็นคนเรียนเก่งครับ เออ พี่เป็นคนขี้เกียจพี่หนุ่มถ้าพูดจริงๆอ่ะพี่เป็นคนที่แต่ว่าพี่เป็นคนไวอ่ะหมายความว่าถ้าสมมุติพี่อ่านหนังสือก่อนสอบ1 วันอย่างเงี้ยพี่ก็จะทำข้อสอบได้แบบ 70% อืม แบบได้สมมติ7 เต็ม 10อย่างเงี้ยพี่ก็จะได้ แต่ถ้าสมมุติพี่ตั้งใจอ่านมากกว่านั้นสัก2 วันอ่ะพี่ก็อาจจะได้คะแนนที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยคือเป็นคนจำไวแล้วก็ลืมไวพี่หนุ่มถนัดจำมากกว่าคำนวณอะไรเงี้ยครับ เป็นคนเกิดราศีอะไรยังไง ราศีเมษครับเกิดเดือนนี้เกิดเดือนเมษายนเนี่ยครับ วันที่ 30ครับพี่หนุ่ม อยากได้อะไรเป็นของขวัญ ริชาร์ดมิล แล้วตอบเร็วด้วยนะ ไม่คิดเลยเพราะหนูจ้องไว้แล้วเพราะว่าสายสีฟ้าคือแฮปปี้เลย ตอบเร็ว พี่หนุ่มจะให้หนูหรอบ้า อันนี้เก็บไว้ให้สามีลูก โอเค ลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวโตกัน ต้องให้บิวกินซื้อแล้วแหละ นั่นไง ไม่แต่ทีนี้เมื่อกี้ถามถึงวันเกิด ปีนี้คือจะฉลองอะไรยังไงกับใครที่ไหน ยังไม่ได้แพลนเลยพี่หนุ่มยังไม่ได้คิดเลย 30 เมษาใช่ไหม ตั้งแต่เด็กๆเลยครับอย่างช่วงแบบ30 เมษายนเงี้ยตั้งแต่สมัยแบบประถมมัธยมอ่ะเราก็จะไม่ค่อยจัดวันเกิดอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเป็นช่วงปิดเทอมครับพี่หนุ่มเขาก็จะแยกย้ายกันนู่นนี่นั่นบางคนก็แบบไปเทคคอร์สซัมเมอร์ต่างประเทศ บางคนก็ไปกลับบ้านต่างจังหวัดบ้าง เราเองอยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยออกไปไหนตอนเด็กๆนะครับผม อือฮึ ก็เลยไม่ได้ติดว่าแบบทุกๆวันเกิดจะจำเป็นต้องฉลองนะแต่อาจจะมีกินข้าวกับครอบครัวทุกปีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แฟนคลับเราไปทั้งทั่วโลกป่ะ เท่าที่รู้มาก็หลักๆอาจจะในเอเชียครับผม อือฮึ แต่อาจจะมีแบบอื่นใด ๆ บ้าง แต่เราอาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้ไป ได้ เห็น สัม มาก ผัส กว่า ได้เห็นได้รู้อะไรอย่างงี้ ครับผม ใช่ไหมฮะแต่ถ้าในเอเชียนี่คือแบบแน่นห ใน นา เอเชีย มาก ก็มีครับ อืมส่วนใหญ่เขาจะส่งอะไรมาให้เราบ้างแบบในวันเกิดหรืออะไรเงี้ยอย่างปีที่แล้วหรือเงี้ยปีนี้คิดว่าแบบ คืออย่างรับปริญญายังแบบโอ้โหแบบ ก็วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าส่วนใหญ่เขาจะส่งมาตามเทศกาลมากกว่าครับผมวันเกิดวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเรามีที่เก็บของขวัญที่เขาส่งให้เหรอ เก็บคืออย่างการ์ดอย่างเงี้ยพี่หนุ่มพี่เก็บทุกใบ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์อิทเล็ก ๆ หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ให้คนเก็บให้พี่หมด โหยน่ารักนะ ใช่พี่จะมีกล่องแล้วก็เก็บไว้เลยครับผมเพราะที่จริงมันก็ไม่เก็บไม่พอหรอกพี่หนุ่มพี่ก็จะเอาไปเก็บที่ออฟฟิศบ้างอะไรอย่างเงี้ยออฟฟิศคุณแม่ครับ อ่าฮะ ก็จะแบบมีห้องที่ว่างๆอยู่เราก็เอาไปเก็บไว้ตรงนั้นบ้างครับ จริง ๆ แล้วพี่เป็นสายมูบ้างไหม ไม่มูเลยครับ ไม่มูไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยไง ไม่ค่อยมูเลยพี่หนุ่ม ธรรมดาเป็นคนไม่ชอบมูไม่ชอบดูดวงเคยดูดวงครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ดูดวงครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วครับ หมอดูก็จะบอกว่าชีวิตหลักๆ ที่ไปดูมา2 คน3 คนที่บอกมาไงพี่หนุ่มเขาก็ชีวิตก็ดีนะ ก็แบบจะมีแต่ดีขึ้นแต่อาจจะแบบมีแบบว่าเรื่องความลุ่มหลงบ้างอะไรอย่าง ควา เงี้ ม ย รุ่มหลงไม่ถึงอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันดูก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ว่าลุ่มหลงอะไรกันแน่เนี่ย ก็ เขาให้เตือนเรื่องนี้อย่างเดียวเขาบ เรื่ อ อก งความลุ่มหลง ดีใช่กับอุบัติเหตุสุขภาพอะไรเงี้ย ถามจริงๆบีในอดีตเคยมีแฟนไหม เคยมีแฟนไหมเคยมีครับ แล้วอกหักไหม อกหักก็มีครับ แล้วเป็นไงตอนอกหัก ก็เศร้า เศร้าจังเลยอ่ะ แล้วคนในอุดมคติเราต้องเป็นคนแบบไหน หนูว่าคือคนที่เขาเข้าใจเราแล้วเราเข้าใจเขาทุกเรื่อง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วไม่ว่ากับใครอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าถ้าคนในอุดมคติหนูคือ ในเมื่อเราเข้าใจเขาทุกเรื่องแล้วเขาเข้าใจเราทุกเรื่องพี่ว่าเราอยู่ด้วยกันมันน่าจะมีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นแบบต้องการคนที่แบบ แกะอาหารให้เรากินหรืออะไรอย่างงี้ไหมทำกับข้าวให้เรากินแบบต้องเป็นอะไรอย่างงี้มีไหมเป็นแบบ อาจจะเป็นคนที่แบบเราทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะแบบไม่ได้ดูไม่มีเหตุผลเยอะแต่เขาเข้าใจเหตุผลลึกๆของเราหรือเขาเข้าใจเราจริงๆว่าที่จริงเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือที่บ้านอ่ะเขาสอนเรื่องการเทคแคร์คนไม่ต้องอย่ารอให้เขาออฟเฟอร์ให้เราควรจะออฟเฟอร์ให้เขาก่อน คนที่เราอยากจะรักเขามากที่สุดต้องเป็นคนแบบไหน รักเขามากที่สุดแล้วมันหลายอย่างอ่ะพี่หนุ่มนะครับว่าเราไม่รู้ว่าเรารักเขาเพราะแบบ เราต้องดูก่อนว่าใครอะไรอย่างเงี้ย ดูแลเราเป็นคนที่แบบเข้าใจเราไม่โกงกินไม่อะไรอย่างเงี้ยคือ ก็คงเป็นคนที่แคร์เรามั้งพี่หนุ่มคนที่แคร์เราแล้วก็เข้าใจเราพร้อมซัพพอร์ตเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย เคยเกลียดใครไหม เกลียดใครไหมก็บ้าหนูจะไปเกลียดใคร มีไหมเคยเกลียดใครไหม เกลียด เคย เกลียดก็มีครับก็มี จริง ก็อาจจะไม่ชอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบคน นินทากูรับหลัง นินทารับหลังไม่ว่าเพราะเรานินทาเขาเยอะกว่า แต่ว่า เพราะนินทาเรารับหลังไม่ว่าเพราะเรานินทาเขาเยอะกว่าแต่ว่าแบบ ต่อหน้าเราอะถ้าสมมติเกลียดสมมติเขาเกลียดพี่อย่างเงี้ยแต่ต่อหน้าเราไม่ต้องแอปแบบไม่ต้องทำมันเป็นแบบหุยสวยจังอุ๊ยดีจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบครับ คือไม่ชอบแบบคนเสแสร้ง ไม่ชอบ ใช่ไหมเสแสร้งใช่ไหมคือด่ารับหลังก็ด่าไปกูไม่รู้ อืม แต่อยังมาเสแสร้งกับกูเท่านั้นเอง ครับผม อืม คือต่อหน้าเราอย่ามาพยายามทำเป็นแบบ เหมือนว่าทำดีด้วยพูดจาดีด้วยแต่แบบรับหลังก็อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ชอบ อืมเคยเจอคนอย่างนั้นนะดิ อะไรนะ เคยเจอคนอย่างนั้นนะดิ นี่ไงฮะ พี่ชี้ผู้จัดการพี่บีเคยเจอมดดำบ้างยัง ยังไม่เคยเจอครับ ไม่เคยเจอกันเลยเหรอ ไม่เคยเจอกันเลยครับ อย่าเจอเลย กลัวอยู่เหมือนกัน จริงๆเขาน่ากลัวมากนะเขาอาจจะเป็นคนอย่างที่พีพูดเมื่อกี้ก็ได้นะ พี่หนุ่มเคยเจอเหรอ อุ้ยตอนนั้นอุ้ยหนูอย่างนี้นั่นลูกนี้รับหลังอาจจะไปด่าก็ได้นะ อยากเจอ อยากเจอนะอยากเจอ ครับ นะ ผม พี่ว่าเขาก็อยากเจอพี หนูว่าน่าจะสนุกครับ แต่พี่ว่าเขาโอเคนะกับพี่อ่ะ น่าจะโอเคแหละพี่ เนอะ ไม่โอเคก็ต้อง เนาะ ถ้าไม่โอเคเขาก็ต้องถูกด่า เอา โอเคสุดท้ายพีณวันนี้ความสัมพันธ์พีกับบิลกินก็ยังจะเป็นเพื่อนที่แบบคอยดูแลซึ่งกันและกันต่อไปเรื่อย ครับ ๆถูกไหมฮะเมื่อกี้อย่างที่พี่ถามไปตอนแรกว่ามีคนมาปั่นให้เราแบบมีปัญหากันไหมตอนนี้คือยังไม่มี ไม่มีครับ แล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เขาแบบได้เดินไปในเส้นทางของเขาด้วย ครับ ถ้ามีคนมาบอกให้ทำอย่างนั้นเราทำยังไง ผมไม่ทำอ่ะ ไม่ทำ อืม นี่เริ่มจะเป็นขนกระแสมากขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้ ใช่โอ้ไม่ทำอ่ะพี่หนุ่ม ผมไม่ทำนะ อืม เราจะบอกผู้ใหญ่นั้นยังไงถ้าเราไม่ทำ ก็ไม่ทำอะค่ะ อะไรกันหนูไม่ทำอะค่ะ โอเค คือฟังแบบนี้ก็สบายใจเพราะพี่ไม่อยากให้มีมุมมองแบบนั้น ครับผม แต่ว่าพี่เห็นด้วยนะที่เมื่อกี้พีบอกว่าโอเคถ้าเกิดวันหนึ่งผู้ใหญ่เดินมาบอกว่าเฮ้ยเราต้องแยกกันทำงาน ก็ต้องบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรพี่ว่ามันก็ไม่แฟร์กับคนที่แบบเขารักกันทั้งคู่นึกออกไหม พี่หนุ่มแอบยิงเขาว่าเขารักกันแหม ได้บอกเขาเกลียดกันเหรอ หนูรักเขาอยู่แล้ว พี่ต้องการแค่คำนี้แหละทั้งรายการ หนูรักเขาอยู่แล้ว แต่หนูไม่รู้ว่าเขารักหนูเท่าไหนแค่นั้นเองเขารักหนู เพราะเมื่อกี้พี่โทรไปหาเขามา แล้วพี่ก็บอกว่าบิวมีอะไรที่พี่จะคุยกับทางพีได้บ้างไหมที่พี่อยากจะอำอะไรก็ได้บ้างไหมเขาบอกว่าอย่าเลยพี่เดี๋ยวเขาด่าผม กลัวไง แต่เขาก็บอกมาเขาบอกบางเรื่องมา อันนี้แล้วเรื่องนี้พี่อย่าเดี๋ยวเขาด่าผมเดี๋ยวเขาด่าผมเขารู้หน้ามาจากผมเดี๋ยวเขาด่าผมอย่างเงี้ย กลัวก็ดิ่งดีกลัว เห็นไหมเขากลัวเห็นไหมแสดงว่าเขารักก็ถึงกลัวไม่งั้นเขาจะไม่กลัวหรอกเขาจะไม่สนเลย เขาแคร์มากกว่าครับผมเราใช้คำว่ากลัวแล้วจะหาว่าเราแบบว่าไปกดดันเขาไงเขาคงแคร์เราก็เหมือนที่เราแคร์เขา พี่แก่แล้วพี่ยังรู้สึกไม่ฟินเลยเอาจริงๆอ้าวโอเคนะครับก็วันนี้เอาประมาณนี้ก็แล้วกัน ได้ครับ อยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างไหมตอนนี้ บอกกับแฟนคลับ กล้องไหนกล้องนี้นะ กล้องนี้ก็ได้ โอเค ก็ถ้าอยากบอกแฟนคลับก็คืออยากขอบคุณมากกว่าที่ซัพพอร์ตทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งบิวกินด้วยซัพพอร์ตทุกๆผลงานของเราที่ผ่านมาซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวของบิวกินงานเดี่ยวพีงานคู่กันอะไรเงี้ยอยากขอบคุณเขามากกว่าที่ร่วมเดินทางกันมาถึงตรงนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ตัวพี่เองอะรู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเราเองด้วยเราภูมิใจในตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาทำให้เราภูมิใจในตัวเองมากขึ้นด้วยขอบคุณตรงนี้มากกว่าครับ โอเคแล้วมีอะไรจะบอกบิวกิ้นไหม เหมือนกันคือดีใจและภูมิใจกับเขาตลอดดีใจที่อยู่ด้วยกันทุกวันดีใจที่ตอนนี้เรายังเดินทางมาพร้อมๆกัน แล้วก็ขอบคุณเขาสำหรับทุกๆผมจะร้องไห้ ขอบคุณเขามากกว่าสำหรับแบบทุกๆอย่างที่ทำให้การทุกอย่างที่เราคิดถึงกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมขอบคุณที่เป็นหนึ่งคนที่ดีที่สุดในชีวิตพี่ครับ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับพี่พี ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หนุ่ม สำหรับพี่แฮปปี้มากได้รู้จักหนู ขอบคุณครับ จริง ๆ มันรู้สึกว่าตัวเองไม่แก่ มันรู้สึกแบบพีทำให้พี่รู้สึกว่าดึงพี่ลงไปอยู่ในวัยเดียวกับพีได้อะทั้งที่แบบธรรมดาพี่สัมภาษณ์เด็กที่อายุเท่านี้ หรือแม้กระทั่งกับบิลกินก็ตามเขายังไม่สามารถดึงให้พี่ไปรู้สึกว่าพี่วัยเดียวเขาเลยนะพี่ก็ยังรู้สึกพี่เป็นพี่เขาพี่ยังเป็นพ่อเขาได้เป็นอย่างเงี้ย แต่อันนี้พี่รู้สึกเหมือนพี่เป็นเพื่อนอะเหมือนได้ฟังแล้วเหมือนแบบมันเป็นอีกฟิลนึงพี่ตอบไม่ถูกอะ ครับ แต่นานๆจะเจอคนแบบนี้ในความรู้สึกของพี่สักทีนึง คนบ้าเหรอพี่ บ้ารัก บ้ารักเอ้ย ข้างรักข้างรัก รักอ่ะ โอเคขอบคุณ ขอบ นะ คุณครับขอบคุณพี่หนุ่มครับ เอาละก็ขอบคุณโรงแรมลันมาร์กด้วยนะครับวันนี้มานั่งคุยที่นี่อีกแล้วนะครับก็สถานที่ดีแวะมาได้นะครับก็มีเครื่องดื่มให้ดูแล้วกันนะครับเอาสำหรับ EP หน้าจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับกับวันกันชัยวันนี้สวัสดีนะฮะสวัสดีครับโอเควันนี้นะครับก็ก่อนที่จะกลับบ้านขออนุญาตมอบเสื้อตัวนี้ให้อุ้ยข้างหลังเป็นโหนกระแสว่างๆไปออกได้นะโหนกระแส กลัวจังเลยอ่ะ โอเค ใส่นะ ได้ครับ อุ้ย อุ้ย อันนี้อุ้ยเกินไหม ขอบคุณครับพี่ห โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันนะ เจอกันครับเจอกันครับ โอเคครับเชิญครับ